วัสดีครับวันนี้ Snooker Society เรามาอยู่ที่ PS Sport นะครับ Academy บางแคนะครับวันนี้จะพามาชมเรื่องเกี่ยวกับโต๊ะสนุกนะครับนี่ครับมาเจอคุณบอยนะครับเสียบอยภาษีเจริญสปอร์ตไทยแลนด์นะครับคือวันก่อนนะผมแวะมาที่ PS Sport Academy นะครับมาดูการแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยครับแล้วปรากฏผมมาตื่นตาตื่นใจกับโต๊ะสนุกนะครับที่อยู่เป็นสนามแข่งขันสีสันสดใสมากเลยก็เลยอยากจะมาทำสกู๊ปมาพูดคุยกับคุณบอยเรื่องโต๊ะเนี่ยที่ผมเห็นอยู่ว่าเห็นแปลกใหม่บ้างครับยินดีครับคุณบอยลองอธิบายหน่อยครับว่านี่คือโต๊ะรุ่นใหม่หรือว่ายังไงครับก็ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะรุ่นใหม่ครับเป็นแบรนด์เอเวอเรสต์รุ่นวินนะครับวินที่แปลว่าพายุหรือเกลียวที่มันหมุนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อนี่เราจะไล่ไปแต่ละรุ่นเลยนะครับผมตั้งแต่ตัวแรกครับตัวนี้จะเป็นรุ่นวินก็ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากโต๊ะในตำนานนะฮะถ้ามองเนี่ยผิวเผินก็จะคล้ายตัวโต๊ะของพัฒนาการอันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกเลยชื่อรุ่น President นะครับที่เขาเรียกว่าเกียวสับปะรดขาเกียวอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาเรียกว่าโต๊ะในตำนานทีนี้เราชอบความเขาเรียกคลาสสิกแล้วก็นำมาผสานกับโต๊ะให้มันดูโมเดิร์นหน่อยพอดีก็อยากจะลองดูว่าถ้าโต๊ะทรงคลาสสิกโมเดิร์นหน่อยแล้วเราลองมาทำสีแดงดูเพราะว่าสีแดงคือส่วนใหญ่ลูกค้าก็บอกปากเซียนคือทำแล้วมันจะดูไม่สวยเราก็เลยอยากจะลองมาจับมาทำสีแดงให้มันดูแบบเขาเรียกว่าทันสมัยหน่อยอันนี้คือเราเลือกเฉดก็จะเป็นสีแดงทับทิมตัดกับสีทองกลางๆคือไม่เข้มจนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปครับแล้วที่เห็นเป็นเกล็ดๆนี่คือก็จะเป็นเขาเรียกมุกลุ้งนะฮะตัวนี้จะเป็นมุกที่ใช้ทับหน้าให้มันดูมีมิติของสีเพิ่มขึ้นส่วนสีก็จะเป็นสีแดงทับทิมเป็นสีแก้วนะฮะมันก็จะดูแบบมีความเป็นมิติหน่อยส่วนตัวชิ่งนี่ก็ดีมันมีร่องรอยนิดนึงเพราะว่าอันนี้เราติดฟิล์มกันรอยอันนี้มีฟิล์มอยู่นะครับครับป้องกันตอนนี้ก็อย่างลูกค้าที่ใช้บริการที่หมายถึงว่าสั่งโต๊ะเราไปเนี่ยเราก็จะติดฟิล์มกันรอยป้องกันเพื่อไม่ให้มันเป็นรอยในระยะยาวตัวฟิล์มก็ป้องกันได้ประมาณ 2-3 ปีนะฮะแล้วก็เปลี่ยนทีหนึ่งประมาณนั้นนะฮะพูดถึงโต๊ะตอนนี้เห็นบอกว่าคุณบอยผลิตเองเกือบทั้งหมดครับก็จะมีตัวนำเข้าด้วยนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะควบคุมการผลิตที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกงานไม้พนังอะไรต่างๆเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเราจะเน้นเรื่องฟิตเมนต์พวกชิ่งโครงโต๊ะต้องผลิตจากไม้เนื้อแข็งคือทุกอย่างมันต้องผ่านกระบวนการคืออย่างตัวไม้เนี่ยก็ต้องผ่านการอบมาแล้วเราก็ใช้เป็นไม้ตัวนำเข้าแต่เป็นไม้เนื้อแข็งความแข็งก็ค่อนข้างจะประมาณสัก 80-90% ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยในการสั่งโต๊ะของเราไปเนี่ยเรากล้ารับประกันเลยคือ1 ปีก็คือเรื่องบิดงอแตกร้าวลั่นอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะมีรับประกันให้ลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าเจ้าไหนที่ใช้โต๊ะไปแล้วมีปัญหาเนี่ยเราสามารถคือเคลมให้ได้เลยภายใน1 ปีและหินนะครับหินนี่เป็นหินก็จะเป็นชนวนของจีนใช่แต่เป็นเกรดท็อปเกรดอันนี้ก็อย่างสั่งโต๊ะเราไปก็สบายใจคือมีรับประกันให้1 ปีอยู่แล้วไม่ว่าจะเขาเรียกว่ามีอาการแอนโกงหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเราเคลมให้ใหม่หมดแต่ส่วนใหญ่ก็เราจะเทสก่อนที่ว่าจะส่งโต๊ะทุกครั้งว่ามีปัญหาอะไรไหมก็คือเราก็จะมีการเทสว่ามีช่องระหว่างกลางไหมระหว่างแผ่นไหมแล้วก็จะมีก็เรียกว่ารอยตรงไหนอะไรยังไงถ้าตัวไหนที่มีปัญหาเนี่ยคือเราก็จะเก็บไว้เลยไม่ผ่าน QC เวลาไปส่งแล้วเนี่ยคืออยากให้มันเสร็จสมบูรณ์คือไม่มีปัญหาหน้างานจะประมาณนั้นนะครับก็คือรับประกันหินก็1 ปีเต็มพอๆกับตัวโต๊ะเลยครับนี่คือโต๊ะยี่ห้อเอเวอเรสต์ใช่ครับก็จริงๆในตลาดเนี่ยผมเองก็
ยังไม่ได้โฆษณาอะไรมากก็แต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาก็จะมีพอทราบว่ามันมีหลายทรง แต่จริงๆแล้วแต่ละทรงเนี่ยมันก็มีชื่อรุ่นของเขาก็คือโต๊ะเอเวอเรสต์เนี่ยก็ตอนนี้ที่เราผลิตจริงๆก็คือจะมีประมาณ6 รุ่นนะครับ6 รุ่นก็วันนี้พอดีก็มีเอาตัวอย่างขาในโซไซตี้มาแล้วก็คือเอาตัวอย่างขาให้ดูว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีรุ่นไหนบ้างทรงอะไรบ้างเพราะบางทีเราอธิบายเป็นคำพูดมันก็จะไม่เห็นภาพอย่างเงี้ยครับพี่อันไหนมาดูตัวอย่างขากันนะครับขาโต๊ะนะครับครับเริ่มจากขวามือขวามือก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นไดมอนด์นะครับไดมอนด์รุ่น1แต่จริงๆแล้วไอ้รุ่น2เนี่ยพอดีวันนี้ตัวอย่างขาไม่มีก็คือปกติแล้วก็จะมีไอ้ตัวเขาเรียกว่าตัวไม้ที่ว่าเสริมมาตรงเนี้ยปูดออกมาก็คือเป็นรุ่นไดมอนด์ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะชอบให้ทำสีเป็นทูโทนวันนี้ก็เลยมีเวลาก็เลยทำเฉพาะสีทองออกมาให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อนครับครับตัวนี้จะเป็นทรงไดมอนด์รุ่นที่1ครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นแกรนรุ่นแกรนก็คือตัวนี้ขามันจะใหญ่กว่าปกติหน่อยถ้าในตลาดเนี่ยขามันจะเล็กแต่ทรงก็เขาเรียกว่าทรงลูกค้าเขาเรียกความนิยมในตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงรุ่นแกรนแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นรุ่นรอยัลนะฮะครับรุ่นนี้ก็จะมีติดตั้งอยู่ที่ PS ก็เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะพาชมครับตัวนี้รุ่นรอยัลก็ติดตลาดเหมือนกันลูกค้าใช้เยอะครับส่วนตัวที่4ก็จะเป็นรุ่น Smash แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Smash 2 เวอร์ชัน2นะครับดูมันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาป่ะใช่ครับอันนี้ก็แรงบันดาลใจมาจากโต๊ะที่ติดตลาดในบ้านเราก็คือทรงขาลุกหน้า10 นิ้วแต่ขาลุกเนี่ยมันก็จะดูแบบก็เรียกทื่อๆเป็นนิดนึงแต่ก็สวยแบบคลาสสิกนะครับแต่ทีนี้ผมก็เลยชอบอะไรที่มันเคิร์ฟหน่อยแล้วก็มีตีล่องเผื่อบางทีลูกค้าเนี่ยชอบให้ตัดตามเส้นตรงเนี้ยฮะทำเป็นทูโทนทำเป็นอะไรถ้าทำเป็นสีอื่นใช่ครับก็เลยกลายเป็นที่มาของ Smash 2เพราะว่าถ้า Smash รุ่น1ตรงเนี้ยมันก็จะเต็มหน้าตรงตัดตรงนั้นตรงนี้มันน้อยแล้วตรงนี้ก็ Smash 2ก็มันจะมีจุดตัดข้างล่างเพื่อให้เล่นสีได้เผื่อลูกค้าแบบมีความชอบอยากได้แบบสีเงินตัดดำตัดเงินอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็สามารถทำตามลูกค้าที่ชอบได้ต่อไปส่วนตัวนี้ก็จะคล้ายๆขาทรงสตาร์แต่จริงๆแล้วของเราเนี่ยจะเป็นรุ่นวิกตอรี่นะครับก็คือขนาดขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีความเคิร์ฟพอสมควรตัวนี้ก็เป็นที่นิยมในตลาดพอสมควรเพราะว่าแต่ละเขาเรียกว่าสัดส่วนเนี่ยมันสามารถเล่นสีได้เขาเรียกว่าหลายรูปแบบที่นิยมเห็นที่ผมไปถ่ายตามขับนี่จะเห็นเยอะใช่มีสีแบบไม่ซ้ำกันเลยใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะนิยมทำตามที่ชอบเลยเราก็สามารถจัดทำให้ได้ประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้ก็พอดีที่ว่าอยากเอาขาตัวเริ่มต้นที่ว่าในตำนานมาให้ดูก็คือตัวนี้เขาเรียกว่าพัฒนาการทรง President เป็นขาเกลียวหรือว่าในตลาดเขาเรียกขาทรงสับปะรดใช่ครับตัวนี้จริงๆในตลาดเนี่ยเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างหายากแล้วก็เป็นโต๊ะถ้าหาแบบสมบูรณ์เลยถ้ามือสองเนี่ยหายากทีนี้บางทีลูกค้าเนี่ยมาถามบอกพี่บอยทำไมไม่ทำแบบขาแบบทรงคล้ายๆกันมันก็เลยได้แรงบันดาลใจก็คือเนี่ยผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นต้นแบบแล้วก็ของเดิมเนี่ยที่มีความคลาสสิกมันจะมีรอยกึ่งเยอะๆพวกเนี้ยฮะเราก็มาทำเป็นรุ่นใหม่ให้มันดูโมเดิร์นหน่อยเป็นรุ่นนี้ใช่ครับก็คือแต่เกียวเนี่ยเราอาจจะเขาเรียกว่าสลับฝั่งนิดนึงแล้วก็ทำขนาดขาให้มันใหญ่ขึ้นให้มันดูบึกบึนแข็งแรงแล้วก็ดูเกลี้ยงนิดนึงดูคลีนให้มันดูแบบว่าร่วมสมัยหน่อยประมาณนี้ก็พวกเส้นสายอะไรก็คือสามารถนำมาตัดเรื่องสีได้เพราะบางท่านลูกค้าเขาชอบแบบสีคลาสสิกเราก็ทำได้หรือว่าสีทูโทนเราก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
คือนี่คือทรงขาโต๊ะ ใช่ครับผม ซึ่งมีหลากหลายนี่คือแบบสไตล์ของทรงขาโต๊ะนะครับ ใช่ครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องสีสันเนี่ยเลือกได้อีกนะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเฉดมาตรฐานเลย อืม เพราะว่าจริง ๆ แล้วงานของภาษีเลินจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะทำตามที่ลูกค้าต้องการมากกว่า แต่ถ้าสีสแตนดาร์ดเลยบางทีเนี่ยผมทำรอลูกค้าปรากฏว่าพอมาดูปุ๊บกับไม่ชอบบอกจืดไปสีเดียวมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีสั่งเนี่ยเราสามารถให้ลูกค้าสั่งตามที่ชอบได้เลยว่าชอบแบบสีอะไรทำยังไงดีไซน์ได้เลยมันก็อาจจะเป็นลูกเล่นหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ครับผม จากรุ่นวินนะครับ พายุหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ ก็มาเป็นรุ่นต่อไป รุ่น นะ รอยย่อนนะฮะ รอยัล ครับผม ก็ดูสวยคลาสสิกดีนะ ครับ ก็บางทีทรงขาฮะมันก็สามารถใช้สีเนี่ยเพื่อขับเขาเรียกจุดเด่นของทรงขานั้นๆได้ อย่างบางทีลูกค้าไม่ชอบแบบสีแบบแป๊ดๆหรือว่าสีแบบเด่นๆเกินชอบประมาณว่าเป็นลายไม้ อันนี้ก็จะเป็นงานไม้จริงๆนะฮะ แต่คือเราเล่นรายละเอียดก็คือทำให้มันเหมือนแบบมีรายละเอียดของตัวไม้ อันนี้คือลูกค้าเนี่ยเขาสั่งทำแล้วบางทีเนี่ยที่ PS Sport เนี่ยเปลี่ยนโต๊ะอยู่เรื่อยๆ เพราะอย่างบางทีลูกค้าอยากได้ทรงนี้ แต่ซื้อจำนวนเยอะ แต่ไม่เห็นตัวจริงว่าสีเป็นยังไงบ้างผมก็เลยทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอามาโชว์บ้างตรงนี้ก็เหมือนโชว์รูมนะครับอย่างไอ้สีแดงที่ว่าทำเนี่ยพอดีลูกค้าเขาสั่งเขาตั้งโจทย์มาว่าอยากได้ทรงวินสแมทเป็นสีแดงที่แต่ส่วนใหญ่บางทีสีแดงเนี่ยกลัวทำแล้วแบบคือออกมาแล้วเอาพูดตรงๆเลยคือมันดูแบบไม่สวยคือดูแป๊ดไปเราก็ทำตัวอย่างสีขึ้นมาให้มันดูสวยๆส่วนตัวนี้ก็พอดีผมทำเป็นตัวแรปลายไม้แต่ลายไม้นี่มันมี texture นะ ใช่ครับ สัมผัส มันจะ แล้ว ผิวสัมผัสเขาเรียกผิวส้มอะครับมันก็จะมีแบบผิวสัมผัสเหมือนไม้จริงตัวเนี้ยฮะทำออกมาได้ดีมากเลยเนาะ ครับผม สวยอะสวย ครับก็เดี๋ยวอนาคตตอนเนี้ยผมจะมีรุ่นที่ติดลามิเนตแต่เป็นลายไม้ก็คือผลิตออกมา เพราะว่าบางทีลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ชอบพวกงานสีอยากได้เป็นลายไม้จริงๆแต่ชิ่งต้องเป็นไม้แท้แล้วก็เคลือบด้วยลามิเนตแต่เป็นลามิเนตผิวส้มก็คือมีรายละเอียดtexture อย่างเงี้ยฮะเวลารูปเรารู้สึกว่ามันเหมือนไม้จริงๆเลยแล้วสามารถเลือกลายได้เนี่ยตอนนี้กำลังทำ เดี๋ยวมีลายใหม่ด้วย มีลายใหม่ด้วยครับ สวยอะสวยและที่สำคัญลืมไป ครับ นี่เป็นผ้าสักหลาดที่ทำตลาดอยู่นะครับ ครับผมได้ครับก็ตัวนี้ก็6688 รุ่นท็อปใช่ไหม ใช่ครับ Maximum Break ตัวนี้ก็จะค่อนข้างขนสั้นผ้าบางวิ่งดีก็ฟิลเหมือนพวกผ้าแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ และนี่ครับเป็นรุ่นที่ Smash 2 อยู่ใช้แข่งขันนะ รู้สึกจะเป็นรอบชิงด้วย ใช่ไหมใช้โต๊ะตัวนี้ป่ะ ใช่ครับ ของเยาวชนนะที่เพิ่งจัดผ่านไป อธิบายรุ่นนี้หน่อยครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Smash 2 นะครับSmash 2 ก็ที่ผมได้เกริ่นคร่าวๆไปก็Smash 2 ก็จะมีพวกจุดตัดเยอะขึ้นเพื่อให้มันดูมีการตัดแล้วก็เล่นสีได้ส่วนขาก็ผมชอบแบบเกี้ยงๆคินๆอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ก็มีลูกค้าบางท่านก็ชอบไม่เหมือนกันก็อาจจะชอบคล้ายๆผมก็มีสั่งไปแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นสีทองมั่งดำมั่งแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทูโทนนะครับส่วนในตัวผนังที่ดูเรียบๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถเล่นรายละเอียดได้ก็ที่ล่าสุดเลยที่ผมเคยทำโต๊ะไปในรายการที่ว่าชิงแชมป์เยาวชนตอนนั้นก็จะเป็นลายมังกรนะครับก็สามารถเขาเรียกว่าทำลายแล้วก็ติดตรงนี้ได้ส่วนโต๊ะตอนนี้แต่ละรุ่นก็คือเราจะมีการใช้ตัวปรับน็อตตามจุดเขาเรียกว่าจุดต่อของหินนะฮะ
เพื่อปรับระดับ เวลาเราจะปรับระดับแทนที่จะมาหนุนซีดีอะไรพวกนี้นะ ใช่ครับเพราะว่าบางทีการปรับระดับเนี่ยถ้ามันน้อยกว่าก็เรียกว่าน้อยมากๆเลยบางทีแค่ปรับนิดหน่อยเนี่ยตัวเกลียวปรับน็อตเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย แล้วทำให้ระดับเนี่ยมันสามารถปรับได้คือละเอียดขึ้นครับ แล้วก็หลังจากคุณได้ลองทำแล้วปรากฏว่าใช้งานได้ดีจริงๆดีครับแล้วก็ง่ายติดตั้งได้เร็ว แล้วก็การเซอร์วิสบริการหลังการขายอย่างลูกค้าซื้อโต๊ะไปแล้วเนี่ยกรณีสมมติพี่บอยมาดูแลเซอร์วิสให้หน่อยปรับระดับบางทีหินเกยเนี่ยเราไปปรับแค่นิดเดียวมันก็ขึ้นแล้วครับใช้ประแจเนาะใช่ประแจตัวหนึ่งก็ปรับได้แล้วใช่ครับผมตัวนี้ค่อนข้างเสถียรเลยแต่ปรับเองนะน่าจะไม่ได้นะไม่ได้ครับใช่มันต้องมีระดับโต๊ะด้วยอะไรด้วยฮะระดับน้ำไปวางคุณบอยครับแล้วด้านบนเนี่ยครับเป็นโต๊ะอะไรรุ่นอะไรครับก็ตัวนี้จะเป็นวิกตอรี่ครับก็พอดีเราทำสีให้มันแมทกับโซนด้านบนตัวนี้ก็พอดีลูกค้าอยากได้เหมือนกันผมก็เลยทำมาโชว์เนี่ยฮะเป็นโทนสีเขาเรียกว่าเหมือนสีแบ็คซิลเวอร์นะฮะแล้วก็ส่วนตัวชิ่งก็ทำเป็นลายเหมือนย้อมเหมือนพวกไม้สักทองนะครับแล้วก็โชว์ลายไม้อันนี้ของปกติแล้วเนี่ยถ้าอย่างเราทำสีเราจะไม่เห็นลายไม้แต่ตัวนี้คือเราทำโชว์เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาตั้งโจทย์มาว่าบอยเดี๋ยวทำนี้ให้พี่หน่อยก็คือเนี่ยไม้แท้ๆที่เราผลิตตัวชิ่งเนี่ยคือมันเป็นไม้จริงๆนี่ไม้จริงเหรอไม้จริงๆไม่ได้ย้อมไม่ได้วาดลายนะพี่อันนี้คือใช้งานย้อมดำก็คือไม้จริงแล้วก็มีการย้อมสีนิดนึงใช่ครับแต่ส่วนร่องรอยใช่ร่องรอยนี่ก็คือพอดีเราติดฟิล์มกันรอยไว้พอดีนี่นะครับถ้าเห็นรอยนี่คือเป็นไม่ได้โดนเนื้อไม้ใช่แล้วก็จริงๆเราใช้ยูเทนเคลือบอีกทีหนึ่งใช้เป็นงานย้อมแล้วก็ลงลายแล้วก็ย้อมสีคือเหมือนสีไม้ธรรมชาติเป็นไม้สักทองครับส่วนใหญ่ไม้เราก็จะคัดลายให้ลูกค้าเลยก็จะดูพรีเมียมสวยนะครับผมครับแล้วก็ส่วน2ตัวนี้เขาอยู่ด้านบน2ตัวสุดท้ายใช่ครับก็เป็นสแมททูเหมือนกันก็ลูกค้าตั้งโจทย์บอกว่าอยากได้ขาทรงนี้แต่เป็นสีแบ็คตัดกับสีซิลเวอร์สีเงินเราก็มีจุดตัดเพราะว่าถ้ามันเรียบเกินจุดตัดก็ไม่มีรายละเอียดมันก็น้อยอันนี้มันทำให้เห็นก็เรียกว่ารายละเอียดของขาเยอะขึ้นเมื่อกี้ดูสีแดงแล้วมาดูสีดำนี้ครับผมก็อีกอารมณ์ต่างกันเลยเนาะใช่ครับอันนี้จะออกดุเลยนะใช่ครับก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าสั่งเป็นตัดกับสีทองแล้วชิ่งด้านบนก็ย้อมอีกสีหนึ่งเหมือนกันครับนี่นะครับเหมือนกันครับเป็นปรับน็อตมีน็อตปรับระดับหินนะครับครับผมบอยถามเรื่องราคาได้ไหมต้องมีงบเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถึงจะได้โต๊ะยี่ห้อเอเวอเรสต์ที่ผลิตโดยบอยเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้นก็อย่างลูกก็จะไม่ใช่ 1G นะครับเป็นตัวซุปเปอร์15แดงแล้วก็ผ้าก็อาจจะเป็นรุ่นเริ่มต้น6688 Perfection อะไรพวกนี้ฮะแล้วก็อุปกรณ์อาจจะไม่ใช่เลดสไลด์แข่งขันตัวเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ140,000กว่าไม่เกิน140,000ขึ้นไปใช่ครับมีโคมไหมโคมไฟอาจจะเป็น LED แต่เป็นรุ่นเริ่มต้นเหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวท็อปเลยก็อยู่เกินแสนกลางหน่อยครับแล้วแต่อุปกรณ์ที่เราใส่เข้าไปแต่โคมนี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่คือเป็นโคมที่เราผลิตเองนะครับเพื่อให้มันแมทกับสถานที่ครับไม่ใช่อลูมิเนียมบางๆนะฮะไม่ใช่อันนี้เหล็กเป็นเหล็กมีน้ำหนักเลยนะครับใช่ครับแล้วก็สามารถดูแลรักษาเวลาที่มันเสียหายได้ใช่ครับเวลาที่หลอดหมดอายุเปลี่ยนได้ใช่ครับเซอร์วิสง่ายครับโหนี่โอ้โหดูลายไม้ดิครับอันนี้ก็ไม้จริงๆเลยคือไม้แท้ๆเลยบางทีอย่างบางทีลูกค้าถามว่าพี่ไม้ชิ่งเป็นยังไงเนี่ยก็วันนี้คือเป็นไม้จริงๆแล้วเราก็ย้อมลายตอนแรกผมนึกว่าสติ๊กเกอร์ไม่ใช่ครับอันนี้ไม้จริงๆเลยแล้วก็เคลือบพอย้อม
ย้อมลาย นี่ย้อมเอาสีดำลง ใช่ครับ แล้วก็มาย้อมเป็นสีอันนี้คือเขาเน้นสีอ่อน เป็นไม้สักทองนะครับ สีอ่อน ก็เหมือนไม้สักทองนะ ใช่ครับ แล้วก็เคลือบด้วยยูอีเทนอีกที แล้วก็แรปด้วยฟิล์มใสกันรอยอีกรอบหนึ่งครับ แต่ถ้าอย่างเป็นรุ่นท็อปตอนนี้เราก็จะมีให้เป็นฮีตเตอร์ ใช่ ก็ ใช่ เหมือนเป็นแผ่นเหมือนโต๊ะแข่งเลยครับ เนี่ยนะซ่อนอยู่ ครับผม เห็นนี่นะครับ ครับผม อย่าให้ผมมุดเลย เดี๋ยวผมเป็นลมก่อน ครับพี่ครับ ฮีตเตอร์ ครับก็ตัวโต๊ะเนี่ยคือรับประกัน โอ้ย 1 ปี จอมันเวิร์กเหมือนกันนะ ครับตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปเลยฮีตเตอร์รุ่นท็อปเลยครับก็จัดอย่างดีให้ลูกค้า ก็จริง ๆ แล้วราคาโต๊ะมันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เราจัดให้ในตัวโต๊ะนะครับ ครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อคุณบอยได้นะครับ ครับ แต่ถ้าใครแบบโต๊ะสวยๆแบบนี้ แล้วอยากจะลองมาแทงมาเล่นดูก่อน ใช่ ก็มาได้ที่ PS Sport Academy ครับผม เห็นบอกว่า น้ำมันไม่มีปัญหาสำหรับสนุกเกอร์ขับคุณบอย ครับ ไม่ว่าจะราคาไหนโต๊ะเต็มตลอด ครับ เพราะว่าอะไรครับ ก็เรียกว่าสโลแกนของคุณพ่อนะครับเขาบอกว่ากำไรน้อยหาน้อยไม่ราคา เราก็ทำแบบก็เรียกว่าคือช่วยลูกค้าที่มาเล่นนะฮะก็ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีน้ำมันแพงค่าชั่วโมงเราก็คิดไม่แพง เท่าไหร่นะ ก็ตอนนี้ลด30%อยู่ ก็อย่างโซน ส่วนล่าง โซนล่าง 180 ตอนนี้ลด 30 ก็เหลือประมาณ 120 กว่าบาท ส่วนบน 220ลด 30 ก็เหลืออยู่ที่ประมาณ 140 กว่าบาทประมาณนี้ครับ ส่วน VIP ก็ตอนนี้เหลือ 175 บาทมีคาราโอเกะร้องฟรีห้องน้ำในตัวครับประมาณนั้น ก็คุ้มค่านะฮะ ครับ ใครจะมาเล่น ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะครับ ของบอยประสิทธิ์เจริญนะครับ ฝีมือคนไทยนะครับ ครับผม โอเค วันนี้ต้องขอบคุณคุณบอยมากครับ ครับขอบพระคุณครับ